กินอะไรอยู่ครับอะไรอร่อยครับถ้าอร่อยต้องทำอ๋อถ้าอร่อยต้องทำอย่างนี้โอเคหมดแล้วโอ้โหเอาแบ่งสิอันนั้นน่ะมีเม็ดด้วยทุกเม็ด แค่ไหน เพื่อต้องเห็นป้ายาเลย โอ้ยต้องทุบก่อนนี่แม่สุดเลยทุบเอาแบบนี้มาด้วยหมดแล้วบกแล้วยุหมดอีกแล้วเหรอหมดอีกแล้วตายแล้วนายุจะผอมไปถึงไหนเนี่ยลูกกินข้าวกินปลาบ้างนะโอ้เดี๋ยวเราจะหมั่นข้าวกันมาอะไรอีกโอ้อยากให้แม่ไปนอนด้วยนี่น้ำส้มใครอีกแล้วอะฮะยุครับน้ำส้มใครครับแล้วยุมากินของป้าอีกแล้วเหรอครับบอกแล้วป๊ายุวันนี้ใครทำน้ำส้มป้าหกป้าอดกินอีกแล้วใช่ไหมใช่ไหมครับ